สรุปผลการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 17-18 กันยายน 2565 ณ บริเวณลำน้ำน่าน หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร วันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน พิธีถวายพระป่าหัวเรือ พิธีถวายพระห่มพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ พระศรีศาสดา พระเหลือ พระห่มพระปาง และพิธีเปิดการแข่งขัน เวลา 7:30 น.ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานเคลื่อนขบวนจากหน้าบริเวณโรงเรียนเทศบาล 3 วัดท่ามะปราง สู่ท่าน้ำหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี พนักงานเหเรือและย่ำกองศึก ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานเคลื่อนจากใต้สะพานนเรศวรเข้าสู่ท่าน้ำบริเวณหน้าประรำพิธีขณะผู้บริหารเทศบาลนครพิษณุโลกอัญเชิญถ้วยพระราชทานวางบนแท่นหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์เวลา 9 นาฬิกาขบวนเรือพระห่มพระพุทธชินราชและพระป่าหัวเรือนำโดยนายกเทศมนตรีตำบลวัดพริกกำนันตำบลวัดพริกสภาวัฒนธรรมตำบลวัดพริกผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าโรงและชาวบ้านบ้านท่าโรงเคลื่อนขบวนจากบริเวณใต้สะพานนเรศวรเข้าสู่ท่าน้ำหน้าบรมพิธีพอเพลงแม่เพลงร้องเพลงพื้นบ้านชมการแสดงพิธีเปิดรำบูชาพระพุทธชินราชโดยสภาวัฒนธรรมเทศบาลนครพิษณุโลกเวลา 9:50 น.นายรณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเปิดกรวยถวายราชสักการะและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาล 4 ชุมชนวัดธรรมจักรบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนางสาวณัฐรัตน์ชามภูนศรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกกล่าวรายงานนายรณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกมอบโลผู้สนับสนุนและกล่าวเปิดงานเวลา 10:20 น.พิธีถวายพระป่าหัวเรือและพิธีถวายพระห่มพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์พระศรีศาสดาพระเหลือและพระห่มพระปรางนายรณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกล่าวนำถวายพระป่าพระรารัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกพิจารณาพระป่าพระสงฆ์อนุโมทนากลองยาวเครือข่ายสภาวัฒนธรรมเทศบาลนครพิษณุโลกนำขบวนแห่พระห่มพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์พระศรีศาสดาพระเหลือพระห่มพระปรางและขบวนชาวบ้านท่าโรงจากประรำพิธีไปยังพระวิหารพระพุทธชินราชและทำพิธีถวายพระห่มวันที่ 18 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาการแข่งขันเรือยาวประเพณีตามโปรแกรมการแข่งขันและในเวลา 18 นาฬิกานายสมเกียรติแสงสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกกล่าวรายงานผลการแข่งขันนายพัชรเศรษฐ์บุญยศิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประธานในพิธีมอบรางวัลกล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดการแข่งขันผลการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2565 เรือยาวใหญ่ประเภทกฝีพายตั้งแต่ 41 คนไม่เกิน 55 คนรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินสด 50,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาได้แก่เรือพระยาชาละวันจังหวัดพิจิตรเรือยาวใหญ่พื้นบ้านฝีพายตั้งแต่ 41 คนไม่เกิน 55 คนรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยเงินสด 30,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชารางวัลชนะเลิศได้แก่เรือแม่ขวัญมงคลทองจังหวัดพิจิตรเรือยาวกลางประเภทกฝีพายตั้งแต่ 31 คนไม่เกิน 40 คนรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยเงินสด 25,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาได้แก่เรือชาละวันสิงห์ลีโอจังหวัดพิจิตรเรือยาวเล็กประเภทฝี
ฝีพายไม่เกิน30คนรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสังฆวัตรวรคัตติยราชนารีพร้อมด้วยเงินสด 20,000 บาทและพระพุทธนราชบูชาได้แก่เรือพันแสงจากจังหวัดพิจิตรเรือยาวเล็กภายในจังหวัดพิษณุโลกฝีพายไม่เกิน30คนรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาพร้อมด้วยรางวัลเงินสด 10,000 บาทได้แก่เรือแม่ดาวลอยขอนแก้วเคย101เรือสิงห์2แคว7ฝีพายประเภทเชื่อมความสามัคคีของท้องถิ่นรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมด้วยเงินสด 8,000 บาทและพระพุทธนราชบูชาได้แก่เรืออบต.ไผ่ล้อมเรือจิ๋วฝีพายไม่เกิน12คนรางวัลชนะเลิศถ้วยประธานพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมด้วยเงินสด 10,000 บาทและพระพุทธนราชบูชาได้แก่เรืออ่อนพิมลเรือยาวเล็กประเภทก่อ2ฝีพายไม่เกิน30คนรางวัลชนะเลิศถ้วยเกียรติยศของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยเงินสด 10,000 บาทได้แก่เรือเพชรชัยบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เรือท้องถิ่นฝีพายไม่เกิน3คนรางวัลชนะเลิศถ้วยเกียรติยศของนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกพร้อมด้วยเงินสด 5,000 บาทได้แก่เรือสิงห์มานพชัยสรุปผลการประเมินความพึงพอใจในการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2565 แจกแบบสอบถามจำนวน 100 ชุดผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากเป็นประชาชนทั่วไป82%และมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาล58%ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับดีมากคิดเป็น88.60%รายการที่มีความพึงพอใจมากที่สุดคือความสวยงามของขบวนแห่ถ้วยพระราชทานและพระป่าหัวเรือรายการที่มีความพึงพอใจน้อยที่สุดคือการประชาสัมพันธ์การจัดงานข้อเสนอแนะจากผู้ตอบแบบสอบถาม 1. ต้องการให้มีการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สด 2. การประชาสัมพันธ์การจัดงานไม่ทั่วถึง 3. จำนวนเรือที่เข้าแข่งขันมีจำนวนน้อย 4. การปล่อยเรือขาดช่วงทำให้การแข่งขันวันสุดท้ายและการมอบรางวัลล่าช้า